งบประมาณที่มีการยื้อกันมากว่า6 เดือนในเรื่องของการที่จะไปช่วยเหลือยูเครนนั้นก็ผ่านทางด้านสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยสัปดาห์ที่ผ่านมาวันที่ 20 เมษายน 2567 มีการผ่านงบประมาณร่างกฎหมายเนี่ยครับที่สำคัญทั้งหมด4 ฉบับด้วยกันฉบับแรกนั้นเนี่ยครับเป็นกฎหมายงบประมาณในการช่วยเหลือทางด้านอิสราเอลฉบับที่2นั้นงบประมาณที่จะไปช่วยเหลือทางด้านไต้หวันฉบับที่3นั้นเนี่ยครับเป็นฉบับที่สำคัญอย่างยิ่งนั่นก็คืองบประมาณที่จะไปช่วยเหลือทางด้านยูเครนนั่นเองนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นทางด้านวิลเลียมเบิร์นซึ่งเป็นผู้อำนวยการสำนักข่าวกองกลางของสหรัฐหรือว่า CIA นั้นเนี่ยครับได้ออกมาพูดถึงประเด็นการช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกาไปยังทางด้านยูเครนโดยทางด้านวิลเลียมเบิร์นนั้นได้ออกมาบอกนะครับว่าหากการช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกานั้นยังไม่สามารถส่งไปถึงยูเครนได้นั่นก็จะทำให้การสู้รบในแนวหน้าของยูเครนนั้นเนี่ยจะจบลงภายในปี 2567 เพราะตัวเขามองว่าศักยภาพของยูเครนนั้นยังไม่สามารถที่จะรับมือกับทางด้านรัสเซียได้ไม่ว่าเรื่องของกำลังพลไม่ว่าเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ซึ่งกำลังขาดแคลนอย่างหนักแต่ทางด้านวิลเลียมเบิร์นนั้นก็ออกมาบอกเนี่ยครับว่าถ้าความช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกานั้นส่งไปให้กับยูเครนภายในเวลาในปีนี้ได้เนี่ยครับหรือว่าในช่วงกลางปีนี้ได้ก็จะทำให้ยูเครนนั้นยังสามารถที่จะต้านทานกองทัพรัสเซียได้ไปอีกระยะหนึ่งนะครับนั่นคือสิ่งที่ทางด้านผู้อำนวยการสำนักข่าวกองกลางสหรัฐหรือว่า CIA ได้ประเมินเรื่องนี้กับสถานการณ์ดังกล่าวแต่แล้วท้ายที่สุดเนี่ยครับคุณผู้ชมครับงบประมาณที่มีการยื้อกันมากว่า6 เดือนในเรื่องของการที่จะไปช่วยเหลือยูเครนนั้นก็ผ่านทางด้านสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยสัปดาห์ที่ผ่านมาวันที่ 20 เมษายน 2567 มีการผ่านงบประมาณร่างกฎหมายเนี่ยครับที่สำคัญทั้งหมด4 ฉบับด้วยกันฉบับแรกนั้นเนี่ยครับเป็นกฎหมายงบประมาณในการช่วยเหลือทางด้านอิสราเอลฉบับที่2นั้นงบประมาณที่จะไปช่วยเหลือทางด้านไต้หวันฉบับที่3นั้นเนี่ยครับเป็นฉบับที่สำคัญอย่างยิ่งนั่นก็คืองบประมาณที่จะไปช่วยเหลือทางด้านยูเครนนั่นเองนะครับซึ่งงบประมาณก้อนนี้มีทั้งสิ้นนั้นเนี่ยครับก็คือ60,000กับอีก800 กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งตีเป็นตัวเลขกลมๆผมจะพูดเนี่ยนะครับก็คือ 61,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐด้วยกันนอกจากนั้นยังมีกฎหมายอีกฉบับหนึ่งนั่นก็คือกฎหมายที่จะทำการยึดทรัพย์ของรัสเซียและนำไปใช้ประโยชน์ส่งมอบให้กับยูเครนเพื่อการฟื้นฟูประเทศยูเครนนั่นเองนะครับกฎหมายทั้ง4 ฉบับนั้นแม้ว่าผ่านสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสภาคองเกรสของสหรัฐอเมริกาไปแล้วแต่ยังไม่สามารถประกาศใช้ได้ทันทีนะครับเพราะมีกระบวนการมีขั้นตอนอีกหลายขั้นตอนด้วยกันขั้นตอนถัดไปงบประมาณตรงนี้เนี่ยครับกฎหมายฉบับนี้จะถูกรวม4 ฉบับเนี่ยเป็นฉบับเดียวกันและส่งไปให้วุฒิสภาหรือว่าสวนั่นเองนะครับซึ่งสวนั้นก็จะมีการเปิดประชุมและพิจารณากฎหมายฉบับนี้ซึ่งในส่วนของพรรคเดโมแครตเองนั้นก็มองว่าไม่น่าจะมีปัญหาแต่อย่างใดเพราะว่าในสมาชิกวุฒิสภานั้นเสียงส่วนใหญ่ทางด้านพรรคเดโมแครตนั้นเป็นผู้ควบคุมอำนาจอยู่แล้วในสภาสูงนะครับดังนั้นก็คาดว่ากฎหมายฉบับนี้จะผ่านสภาในส่วนของวุฒิสภาได้อย่างสบายๆเมื่อผ่านวุฒิสภาแล้วเนี่ยครับคุณผู้ชมครับกฎหมายฉบับนี้จะถูกส่งไปให้ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐนั้นลงนามเพื่อประกาศใช้อย่างเป็นทางการเมื่อนั้นแหละครับงบประมาณก้อนนี้ก็จะถูกจัดแบ่งออกมาเป็นส่วนต่างๆตามจุดประสงค์จุดมุ่งหมายเพื่อที่จะจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ไปช่วยเหลือยูเครนในการที่จะสู้รบกับรัสเซียต่อไปทางด้านวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนเองนั้นเนี่ยครับก็ได้ออกมาเร่งเร้าให้สมาชิกวุฒิสภาของสหรัฐอเมริกานั้นรีบผ่านงบประมาณก้อนนี้เพราะบอกว่าหากสถานการณ์นั้นยืดเยื้อต่อไปก็จะทำให้ยูเครนนั้นยิ่งเสียเปรียบรัสเซียมากยิ่งขึ้นนอกจากนั้นวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนของสหรัฐอเมริกาว่าเวลานี้เนี่ยครับทางด้านยูเครนนั้นมีความต้องการระบบป้องกันภัยทางอากาศอย่างยิ่งนะครับในการที่จะใช้ไปปกป้องโรงไฟฟ้าและก็ปกป้องบ้านเรือนของประชาชนนอกจากนั้นแล้วยังต้องการขีปนาวุธไฮมาร์สนะครับรวมถึงแอคแท็กซิมซึ่งเป็นขีปนาวุธทางยุทธศาสตร์ของกองทัพบกในการที่จะใช้ตอบโต้ทางด้านกองทัพรัสเซียและยิ่งไปกว่านั้นสิ่งที่กองทัพยูเครนต้องการนั่นก็คือกระสุนปืนใหญ่ขนาด155 มิลลิเมตรซึ่งพวกเขานั้นเนี่ยครับขาดมาอย่างยาวนานปัจจุบันนั้นเนี่ยครับมีการรายงานข่าวว่าในแนวหน้าของยูเครนนั้นจะสามารถใช้กระสุนปืนใหญ่ได้วันหนึ่งเพียงประมาณ12 ลูกเท่านั้นซึ่งแน่นอนครับเมื่อเจอทางด้านฝั่งรัสเซียโต้มาพวกเขาไม่สามารถที่จะต้านทานฝั่งรัสเซียได้ในขณะที่งบประมาณเนี่ยครับคุณผู้ชมครับจำนวน 61,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนั้นจะถูกแตกออกเป็นทั้งหมดเดี๋ยวครับ4 ส่วนด้วยกันเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับแพ็กเกจช่วยเหลือทางทหารแก่ยูเครน 61,000 ล้านดอลลาร์
สหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยจะถูกแตกออกมาเป็นทั้งหมด4โครงการด้วยกันคุณผู้ชมครับโครงการแรกจะใช้เงินเนี่ย23,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับเติมอาวุธเสบียงและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเงิน 23,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับตรงนี้แหละจะเป็นจุดสำคัญที่จะนำไปให้กับบริษัทผลิตอาวุธต่างๆนะครับในสหรัฐอเมริกาเพื่อที่จะสั่งอาวุธและจัดส่งไปให้กับทางด้านกองทัพยูเครนส่วนที่2ครับจำนวน 14,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับโครงการริเริ่มความช่วยเหลือด้านความมั่นคงยูเครนซึ่งเป็นโครงการสนับสนุนเงินทุนนำโดยกระทรวงต่างประเทศสหรัฐนะครับในการฝึกอบรมกองทัพยูเครนและจัดหาอุปกรณ์รวมถึงดำเนินการโครงการที่ปรึกษาตรงนี้เนี่ยครับคุณผู้ชมตรงนี้เองเนี่ยหลายฝ่ายบอกนี่มันเป็นเงินที่ตั้งมาลอยๆเพื่อที่จะเอาไปสนับสนุนในการฝึกกองกำลังของยูเครนซึ่งสหรัฐอเมริกานั้นบอกมาตั้งแต่ต้นว่าจะไม่ส่งนายทหารเนี่ยเข้าไปฝึกกองทัพยูเครนในแผ่นดินของประเทศยูเครนซึ่งปัจจุบันนั้นเนี่ยมีการเปิดการฝึกอยู่ที่โรมาเนียที่เยอรมนีนะครับซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นฐานทัพของเยอรมนีนะครับที่สหรัฐอเมริกานั้นไปใช้งานฝึกกองทัพยูเครนอยู่ก็ปรากฏว่าถูกเล็งเป้าโจมตีเช่นเดียวกันนะครับโดยมีผู้ก่อการที่ถูกจับว่าเป็นสายลับจากรัสเซียนั้นพยายามที่จะโจมตีฐานทัพแห่งนี้มีเป้าหมายเพื่อที่จะจัดการกับกองกำลังสหรัฐอเมริกาที่อยู่ในประเทศเยอรมนีนะครับนอกจากนั้นโครงการที่3ครับใช้เงินจำนวน 11,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับปฏิบัติการปัจจุบันของกองทัพสหรัฐในภูมิภาคเสริมสร้างศักยภาพของกองทัพยูเครนแล้วก็เพิ่มความร่วมมือด้านข่าวกรองระหว่างยูเครนและก็สหรัฐอเมริกาพูดง่ายๆก็คือจะใช้งบประมาณทางด้านการข่าวนั่นแหละนะครับเพราะปัจจุบันนั้นก็มีการรายงานข่าวว่ากองทัพของยูเครนใช้ข่าวกรองของสหรัฐอเมริกาในการที่จะดำเนินการเพื่อที่จะสู้รบกับกองทัพรัสเซียและส่วนที่4ครับคุณผู้ชมครับ8,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนั้นสำหรับความช่วยเหลือนอกเหนือจากทางการทหารเช่นมอบให้กับรัฐบาลยูเครนนั้นเนี่ยไปใช้จ่ายเรื่องของเงินเดือนข้าราชการคุณผู้ชมจำกันได้นะครับว่าผมเคยนำเสนอให้คุณผู้ชมนั้นได้รับทราบว่าฝั่งของยูเครนนั้นเนี่ยมีปัญหาเรื่องของเงินเดือนข้าราชการซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมกรากุมภาก้อนแรกที่จะได้ไปจ่ายนั้นก็คือตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมนั่นก็คือได้รับเงินอนุมัติที่มาจากสหภาพยุโรป 50,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐขออภัย 50,000 ล้านยูโรนะครับซึ่ง 50,000 ล้านยูโรทางด้านวิกเตอร์ออร์บันตอนนั้นเนี่ยก็ให้มีการแบ่งจ่ายเป็นงวดกันไปงวดแรกนั้นมีการจ่ายกันไปแล้วนะครับทีนี้งวดถัดไปก็เดี๋ยวจะดูเป็นช่วงกันไปว่าจ่ายไปแล้วเอาไปใช้ตามวัตถุประสงค์หรือไม่และจ่ายไปแล้วนั้นเนี่ยครับเมื่อไหร่จะหยุดจ่ายคือไม่จำเป็นต้องให้ไปงวดเดียวทั้งหมดซึ่งตรงนี้เองสหรัฐอเมริกาก็เติมมาอีก 8,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อที่จะให้ยูเครนนั้นสามารถไปบริหารจัดการจ่ายเงินข้าราชการจ่ายเงินทหารเพื่อใช้จ่ายในประเทศได้นะครับนั่นคือสิ่งที่เป็นแพ็กเกจจำนวน 61,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับไอ้ก้อนที่สำคัญก็คือ 23,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนั่นแหละนะครับนั่นคือก้อนใหญ่ที่สุดที่จะไปใช้จัดสรรซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์แพ็กเกจเนี่ยครับในการจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์นั้นมีการรายงานข่าวกันเพิ่มเติมว่าตอนนี้เพนตากอนหรือว่ากระทรวงกลาโหมของสหรัฐนั้นได้มีการดำเนินการจัดแพ็กเกจเนี่ยเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยระบบอาวุธชุดแรกๆที่จะต้องมีการจัดส่งให้กับยูเครนนี่คือเจ้าตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือ Patriot Pack 3ที่ผ่านมานั้นเนี่ยครับชาติพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นนาโต้เองไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาเองนั้นมีการจัดหาเจ้า Patriot เนี่ยให้กับทางด้านยูเครนไปหลายระบบแล้วนะครับแต่ถูกทำลายไปก็มากการทำลายของรัสเซียนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมผมเล่าให้คุณผู้ชมฟังไปหลายรอบว่าวิธีการนั่นก็คือรัสเซียมีการส่งโดรนมีการส่งขีปนาวุธเนี่ยครับจำนวนมากเข้าไปโจมตีในพื้นที่ต่างๆเพื่อที่จะทดสอบว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศอยู่ตรงไหนหลังจากนั้นเนี่ยครับก็มีการโจมตีเข้าไปมีการมาร์กเป้าแล้วก็โจมตีทำลายนอกจากการทำลายแล้วก็สามารถที่จะส่งเป้าเนี่ยครับเข้าไปจำนวนเยอะๆพร้อมกันส่งโดรนทีนึงไป20 ลำขีปนาวุธทีนึง30 ลูกนะครับทำให้ระบบป้องกันภัยนั้นเนี่ยยิงออกมาแล้วก็มีส่วนหนึ่งนั้นจะเล็ดลอดระบบป้องกันภัยทางอากาศได้แล้วก็เข้าไปทำลายพื้นที่เป้าหมายโดยเฉพาะตอนนี้โรงไฟฟ้าเนี่ยนะครับจำนวนมากนั้นเนี่ยถูกทำลายไปพื้นที่หลายพื้นที่ของยูเครนนั้นไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับการซ่อมแซมนั้นก็เป็นไปด้วยความยากลำบากก่อนหน้านี้วโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นเคยออกมาบอกนะครับว่าพวกเขาต้องการเจ้าระบบแพทริอตเนี่ยมากกว่า20ระบบแต่การสัมภาษณ์ล่าสุดนั้นบอกว่าเบื้องต้นขออย่างน้อยเนี่ย7ระบบก่อนได้ไหมเพื่อที่จะไปปกป้องเนี่ยครับพื้นที่สำคัญก่อนในขณะที่เวลาเดียวกันนี้เนี่ยครับนาโต้มีการประชุมในส่วนของทางด้านรัฐมนตรีกลาโหมทางด้านเยนสโตเทนเบิร์กนั้นออกมายอมรับนะครับว่าสิ่งที่พวกเขาต้องการ
ก็คือในเรื่องของการที่จะจัดหาระบบป้องกันภัยทางอากาศให้กับยูเครนกันก่อนเพราะยูเครนนั้นมีความต้องการอย่างยิ่งก็ตกลงกันว่า32ชาติสมาชิกนาโต้นั้นจะมีการร่วมมือกันเพื่อจัดหาระบบป้องกันภัยทางอากาศให้กับทางด้านยูเครนแต่ยังไม่สามารถที่จะแจกแจงเป็นรูปธรรมได้นะครับว่าจะจัดหาให้ทั้งหมดกี่ระบบด้วยกันอีกตัวหนึ่งครับในงบประมาณ 23,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐที่ฝั่งของยูเครนนั้นจะได้รับจากสหรัฐอเมริกาครับนอกจากเจ้าแพทริออตแล้วก็คือเรื่องของขีปนาวุธนะครับขีปนาวุธที่สำคัญนั้นเนี่ยมี2ตัวด้วยกันครับตามการรายงานข่าวว่ายูเครนต้องการตัวแรกนั้นเนี่ยเป็นขีปนาวุธทางยุทธศาสตร์ของกองทัพบกที่เราเรียกกันว่า ATACMS นะครับซึ่งเป็นขีปนาวุธที่มีพิสัยทำการเนี่ยประมาณ100 กิโลเมตร 80 ถึง 100 กิโลเมตรซึ่งตัวนี้เนี่ยฝั่งของยูเครนนั้นบอกต้องการอย่างยิ่งในการที่จะไปใช้เนี่ยครับโจมตีในแนวหน้าของรัสเซียนั่นเองนะครับหรือว่าตอบโต้แนวหน้าของรัสเซียนอกจากตัวเจ้าATACMSแล้วเนี่ยครับก็มีขีปนาวุธไฮมาร์สเนี่ยคุณผู้ชมครับคราวนี้มีการรายงานข่าวกันว่าสหรัฐอเมริกานั้นจะยกระดับในการเพิ่มประสิทธิภาพกับไฮมาร์สเวอร์ชั่นใหม่ขีปนาวุธไฮมาร์สเวอร์ชั่นเดิมที่ทางด้านยูเครนนั้นเคยนำไปใช้งานในสมรภูมิรบนั้นเนี่ยครับพิสัยทำการอยู่ที่ประมาณ150 กิโลเมตรซึ่งฝั่งของยูเครนเมื่อได้ไปแล้วจะโจมตีพื้นที่สำคัญของรัสเซียนั้นก็ยากลำบากโดยเฉพาะเป้าหมายเนี่ยในพื้นที่ไครเมียดังนั้นคราวนี้เนี่ยเขาบอกว่าสหรัฐอเมริกานั้นจะจัดไฮมาร์สเนี่ยที่มีพิสัยทำการไกลขึ้นนั่นก็คือระยะทำการ300 กิโลเมตรให้กับทางด้านกองทัพยูเครนนี่เป็นรายงานข่าวนะครับยังไม่มีความชัดเจนจากเพนทากอนหรือว่ากระทรวงกลาโหมของสหรัฐมากมายนักในเรื่องนี้และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่สหรัฐอเมริกานั้นจะต้องจัดหาให้กับกองทัพยูเครนนั่นก็คือกระสุนปืนใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับกระสุนปืนใหญ่ซึ่งทางด้านในส่วนของยูเครนต้องการก็คือขนาด155มิลลิเมตรที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมครับตั้งแต่เริ่มต้นสงครามปี 2565 จนถึงปี 2566 ปลายปีที่สหรัฐนั้นสิ้นสุดงบประมาณไปสหรัฐอเมริกานั้นมีการจัดหาเรื่องของกระสุนปืนใหญ่ให้กับยูเครนไปแล้วเนี่ยกว่า2 ล้านนัดนะฮะกว่า2 ล้านนัดก่อนหน้านี้ทางด้านนาโต้เองที่นำโดยเยอรมนีเองรับปากรับคำว่าในเดือนมีนาคม 2567 ที่ผ่านมาจะมีการส่งมอบกระสุนปืนใหญ่ให้กับทางด้านฝั่งของยูเครนอีกจำนวน1 ล้านนัดแต่เมื่อถึงเวลาครับทางด้านบอริส พิสโตริอูสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของเยอรมนีนั้นบอกว่าสามารถจะส่งให้เพียงแค่ 300,000 นัดเท่านั้นก็เลยทำให้ยูเครนเวลานี้ยังคงขาดแคลนกระสุนปืนใหญ่อย่างยิ่งนะครับแล้วก็มีการรายงานข่าวกันมาว่าในแนวหน้านั้นสามารถที่จะใช้กระสุนปืนใหญ่ได้วันหนึ่งประมาณสัก 12-14 ลูกเท่านั้นเองดังนั้นเนี่ยถือว่าเป็นอัตราที่น้อยมากในขณะที่ฝั่งของรัสเซียนั้นใช้กระสุนปืนใหญ่วันหนึ่งนั้นเนี่ยมากกว่า700 ลูกในการโจมตีพื้นที่ต่างๆดังนั้นอัตราส่วนตรงนี้เองวันนี้คงไม่ต้องแปลกใจนะครับคุณผู้ชมครับถ้าเราไปดูในแนวหน้าของฝั่งรัสเซียกันบ้างตอนนี้เนี่ยครับกำลังลุกคืบในหลายพื้นที่เพื่อยึดเมืองต่างๆกลับคืนมาถ้าคุณผู้ชมดูกราฟิกตรงนี้เนี่ยครับคุณผู้ชมตรงนี้เนี่ยถ้าตามเส้นแนวสีแดงนั่นคือพื้นที่ที่ฝั่งของรัสเซียนั้นเนี่ยได้ยึดครองกันเอาไว้แล้วนะครับแล้วก็พยายามที่จะรุกคืบเข้าไปเรื่อยๆล่าสุดใน2 วันที่ผ่านมาครับทางด้านกองทัพรัสเซียนั้นสามารถยึดหมู่บ้านได้เพิ่มอีก2 หมู่บ้านด้วยกันคุณผู้ชมดูนี่ครับนี่หมู่บ้านที่ผมวงกลมสีแดงเอาไว้นี้เพิ่งถูกยึดไปก่อนหน้านี้นะครับเมื่อวันที่23 เมษายนที่ผ่านมาแล้วก็ยึดได้ไว้เป็นที่สำเร็จนะครับเขาบอกว่าเนินดินตรงนี้เป็นเนินดินที่สำคัญอย่างยิ่งที่จะต่อเนื่องไปยังเมืองชาซิฟยานั้นเนี่ยครับเป็นเมืองทางยุทธศาสตร์เป็นเส้นทางลำเลียงเรื่องของเสบียงต่างๆเข้าไปยังพื้นที่ของโดเนตแล้วก็ลูฮานที่ผ่านมานั้นกองทัพยูเครนเนี่ยยึดครองอยู่ตอนนี้เนี่ยรัสเซียนั้นรุกคืบเข้าไปใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นนะครับบรรดานักวิเคราะห์มองแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเห็นสีชมพูนะครับสีชมพูนั้นคือพื้นที่ที่ถูกยึดครองเอาไว้แล้วและก็หมู่บ้านที่ถูกปักหมุดเอาไว้นี่คือเส้นทางที่กำลังถูกยึดเพิ่มเติมเป็นเส้นทางที่จะเข้าไปยังพื้นที่ต่างๆนะครับของฝั่งยูเครนที่เป็นแนวกันชนคุณผู้ชมเห็นนะครับสีเทาที่ถัดมาจากฝั่งของสีชมพูนั้นนั่นคือเป็นแนวกันชนที่กองทัพยูเครนนั้นยังต้านอยู่ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเส้นทางของหมู่บ้านแห่งนี้เป็นเส้นทางสำคัญตอนนี้รัสเซียยึดได้แล้วนักวิเคราะห์ทางทหารนั้นมองว่าในเวลาช่วง2 สัปดาห์หลังจากนี้สถานการณ์ยูเครนนั้นอาจจะเข้าขั้นลำบากเพราะรัสเซียนั้นอาจจะใช้ช่วงเวลาในจังหวะที่สหรัฐอเมริกานั้นกำลังจัดอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเพื่อจัดส่งมายังยูเครนซึ่งต้องใช้เวลานะครับซึ่งอาจคาดว่าจะใช้เวลาอาจจะประมาณสัก2 สัปดาห์2 สัปดาห์นี้รัสเซียก็จะใช้ช่วงเวลานี้ครับ
ในการโจมตีอย่างหนักหน่วงเข้าไปยังพื้นที่ของยูเครนนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับที่คาร์คีฟครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ชาซิฟยานี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่รัสเซียนั้นเพิ่งโจมตีเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมนั้นดูสภาพล่าสุดที่เมืองคาร์คีฟแล้วก็ชาซิฟยาครับДоставали? Приманили.คลิปวิดีโอที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้เนี่ยครับนี่คือสิ่งที่ทางด้านกองทัพรัสเซียนั้นกำลังเสริมกำลังทหารเข้าสู่พื้นที่แนวหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ในคาร์คิฟแล้วก็ชาซิฟยาเมื่อสักครู่นั้นถ้าย้อนกลับไปเนี่ยก็จะเห็นภาพนะครับเสาส่งสัญญาณโทรทัศน์เนี่ยครับขนาดใหญ่นั้นก็ถูกรัสเซียยิงทำลายเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับในเมืองชาซิฟยาเนื่องจากว่าเสาสัญญาณตัวนี้เนี่ยมีการรายงานข่าวนะครับว่าเสาตัวนี้เนี่ยเป็นที่ตั้งในการส่งสัญญาณโทรทัศน์นอกจากนั้นกองทัพยูเครนยังใช้เนี่ยครับในการติดต่อสื่อสารในการกำหนดเป้าหมายต่างๆนะครับในทางทหารอีกด้วยก็เลยถูกทำลายประกันไปเป็นที่เรียบร้อยดังนั้นเราก็จะเห็นเนี่ยครับว่าในแนวหน้าของยูเครนเวลานี้เนี่ยได้รับความเสียหายอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะในเมืองชาซิฟยาซึ่งเป็นเมืองสำคัญซึ่งมีการคาดการณ์กันเอาไว้ว่าหลังจากนี้ใน2 สัปดาห์นี้โอกาสเมืองนี้ที่จะสูญเสียให้กับทางด้านฝั่งของรัสเซียเพิ่มมากขึ้นก็มีเช่นเดียวกันแล้วก็มีตัวเลขการรายงานข่าวนะครับคุณผู้ชมครับว่าตั้งแต่เดือนตุลาคม 2566 มาจนถึงเดือนเมษายน 2567 นั้นรัสเซียได้มีการยึดพื้นที่ดินแดนของยูเครนเพิ่มเติมขึ้นมาอีกเนี่ยจำนวนกว่า 5,000 ขออภัย 548 ตารางกิโลเมตรนะครับซึ่งถ้าเทียบเท่าให้เห็นภาพชัดก็คือประมาณสักเกาะภูเก็ตของประเทศไทยที่มีการยึดพื้นที่เพิ่มเติมขึ้นมาดังนั้นก็จะเห็นได้ว่าวันนี้เนี่ยความตั้งใจของยูเครนคือการช่วงชิงพื้นที่ที่รัสเซียยึดครองกลับคืนมาแต่ไม่เป็นเช่นนั้นครับกลับสูญเสียพื้นที่เพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องในขณะที่ฝ่ายบริหารของทางด้านฝั่งรัสเซียเองนะครับไม่ว่าทางด้านในส่วนของมาเรียสคารโรวาซึ่งเป็นโฆษกกระทรวงการต่างประเทศล่าสุดนั้นก็ออกมาตอบโต้ไปยังทางด้านฝั่งของสหรัฐอเมริกาจากกรณีที่มีการผ่านงบประมาณให้กับทางด้านกองทัพยูเครนโดยเธอบอกเนี่ยนะครับว่าวันนี้สหรัฐอเมริกานั้นกำลังถลำลึกเข้าสู่สงครามระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครนนะครับโดยสงครามที่ว่านั้นเนี่ยเธอก็บอกว่าสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยเป็นการทำสงครามลูกผสมหรือว่าไฮบริดวอร์แฟร์ซึ่งมีการช่วยเหลือยูเครนอย่างเป็นระบบนะครับต้องการที่จะกำจัดทางด้านกองทัพรัสเซียออกไปและเธอก็บอกนะครับว่า
ประสบการณ์ที่ผ่านมาของสหรัฐนั้นไม่ได้สอนอะไรเลย และการทำสงครามในครั้งนี้เธอก็บอกว่าให้สหรัฐนั้นไปย้อนดูสมัยทำสงครามเวียดนาม ตอนนั้นสหรัฐอเมริกานั้นก็พบกับความพ่ายแพ้แบบเรียกว่าน่าอับอาย และถ้าใกล้เข้ามาอีกนิดนึงนั่นก็คือการที่ต้องถอนทหารออกจากอัฟกานิสถานอย่างลุกลี้ลุกลนนะครับจนทำให้เกิดการสูญเสียหลังจากพ่ายแพ้ต่อตอลิบันนะครับนั่นคือสิ่งที่เธอบอกว่าแล้วสหรัฐอเมริกานั้นก็จะพบจุดจบเดียวกันในสมรภูมิรบยูเครนนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ทางด้านรายการผ่าประเด็นโลกสุดสัปดาห์นำมาฝากคุณผู้ชมกันในสัปดาห์นี้หากว่าคุณผู้ชมนั้นเนี่ยชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ชอบสถานการณ์ความขัดแย้งติดตามรายการผ่าประเด็นโลกสุดสัปดาห์ได้ทุกวันอาทิตย์เวลา 17:30 นาทีเป็นต้นไปครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วผมพร้อมทีมงานลาเพียงแค่นี้สวัสดีครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ